มื้อนี้ฝนตกมันนี่ดังดอก มาเรียนเสียงหน้าสัตว์มะแม่ จ้ะhow about เสียงหมาห้องใดเสียงหมา how about dog how about duck วักวักวัก how about pig วันวันวัน how about chicken how about horse yeah how about sheep ปลา ปลา yeah how about bird ตุ้ยตุ้ยตุ้ย how about bunny how about เมียวเมียววางสันบ่ how about เสียงอะไรอีก how about 11แบ่ง วางสันบ่ how about cow มือ อู้เสียงดังเลยมูเสียงดังเลยมู how about Jasmine แม่มามีนมในตาแม่จ้ากินนมในตามื้อนี้ฝนตกพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ไปเล่นทางใดเลยฝนตกเอาแมงตับเตาออกลูกข้างหลังนี่ละเป็นแมงอีหยัง อ่ะอีนนอีนนอีนน กำมือขึ้นแล้วก็มูนชูมือขึ้นกับไปกับมา จูนนนนนน อือหือ จูนนนนน กางแขนขึ้นและลง แบบจีจีใหญ่ พับแขนมือแต่ไหล ตอนเด็กวักตอนดีวัก อือหือ แต่ปุยทำได้แต่หนาวว่าไปอย่าไป จะปูรำก็ยำปูนาจะโอละเฮนอนเปหลับไป ปุยทำได้หนาวปั๊บปั๊บ อือหือ ว้าว งามแสงเดือนด้วย จ้าจู งามแสงเดือนอยากนอนละโอเค